สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวรองเท้าใหม่อีกแล้วนะครับซึ่งยี่ห้อที่จะรีวิวในวันนี้นะครับนี่เลยที่ผมใส่ผ้าคาดหัวอยู่นี่นะครับกับเจ้า X-Step Reactive Coil Pro ครับจะเป็นยังไงมาดูกันครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะครับเจ้ารองเท้าตัวนี้นะครับ X-Step Reactive Coil Pro นะครับเป็นรองเท้าสัญชาติจีนนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นกระแสอยู่ในช่วงนี้นะครับเนื่องจากมีทั้งการลดราคาอย่างสุดโหดจริงๆครับคือเนี่ยผมได้มาในราคาที่มันถูกจนแฟนสงสัยครับคือมันถูกจริงๆคือได้มารวมกับค่าคาดหัวเนี่ยอันเนี้ยรวมแล้วจ่ายไปทั้งหมด 1,419 บาททวนไอ้ผ้าคาดหัว100สรุปเหมือนไอ้ตัวเนี้ย1,300ถูกจริงๆราคาถูกมากถูกจนแฟนแปลกใจคือเพราะอะไรครับเรามาเปิดกล่องกันดูหน้าตาสิคุณดูนะครับทุกท่านดูคิดเหรอครับหน้าตาอย่างนี้1,300เฮ้ยบ้าไปแล้วรองเท้าอะไรอย่างนี้1,300เป็นเรื่องจริงครับเป็นเรื่องจริงผมบอกเลยผมขอเป็นตัวแทนหมู่บ้านบอกให้กับแฟนๆของพ่อบ้านใจกล้าทั้งหลายนะครับว่าถ้าพ่อบ้านของท่านซื้อรุ่นนี้มามันเป็นราคานี้จริงๆเดี๋ยวผมจะแนบไอตัวคำสั่งซื้อของผมให้ดูในคลิปนี้เลยนะครับลองหยิบออกมาก่อนคือจะบอกว่าราคาจริงๆของมันอยู่ที่ประมาณ 5,000 นะครับจำเลขชัวร์ๆไม่ได้แต่ว่าราคาที่ X-Step ลดขายอยู่เป็นประจำจะอยู่ที่ช่วงประมาณ 3,000 กว่าบาท 3,300 3,600 อะไรแถวๆนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดช่วงเทศกาลวันต่างๆที่มีการลดราคาวันเบิ้ลวันอะไรเงี้ยนะครับมันจะลงไปได้ถึงประมาณช่วงประมาณ 2,500 ถึง 2,200 นะครับแล้วทีนี้มันมีอีกว่าซื้อของครบเท่านั้นบาทเท่านี้บาทก็อย่างที่ผมบอกคือซื้อผ้าคาดหัวเพิ่มเติมกับโค้ดช้อปปี้อะไรอีกลดไปลดมาเหลืออยู่ประมาณเนี้ยครับบางท่านอาจจะได้แถวๆ1,600 1,700 1,300 1,400อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าใครจะได้โค้ดตัวไหนมาในยังไงนะครับแต่ก็ราคาจะอยู่เรทประมาณนี้นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเรามาดูกันทีละส่วนรองเท้าตัวนี้เริ่มต้นด้วยขอเริ่มต้นด้วยเรื่องไซส์คือเรื่องไซส์นะครับมันเป็นประเด็นที่ว่ามีปัญหากันเยอะมากในกลุ่มคือ X-Step เป็นรองเท้าจีนจะมีการวัดไซส์ที่มันแปลกประหลาดกว่ารองเท้าทั่วๆไปคือบางคนก็บอกว่าใช้ตารางนี้บางคนบอกตารางนี้นู่นนี่นั่นแล้วก็ในเว็บของ X-Step เองก็มีใน Shopee นะครับก็มีตารางไซส์ให้ซึ่งตารางไซส์ก็แปลกๆตารางไซส์เขาบอกว่าคุณวัดเท้าได้เท่าไหร่คุณเลือกเซนติเมตรตามนั้นแล้วซื้อเลยตรงนี้ผมจะบอกว่าเราอย่าไปดูเบอร์ US หรือจะเซนติเมตรก็งงๆนะครับคือผมขอให้เรายึดเลข EU นะครับ EU คือตัวนี้44นะครับเดี๋ยวจะในคู่เดียวกันนี้ก็จะให้ดูว่า44แต่เขียนว่า9 US 8.5 UK 270 CHN แต่ตัวเนี้ยเขาเขียนว่า 10.5 44สรุปคุณไซส์อะไรเนี่ยงงอยากรู้มีปัญหาขึ้นมาตรงนี้ผมจะบอกว่าการที่เราเลือกไซส์ให้เราดูเบอร์ EU นะครับ41 42 43 44ใครใส่ไซส์ไหนในยี่ห้ออื่นๆอินเตอร์แบรนด์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Nike Adidas Saucony Hoka คุณเลือกไซส์นั้นไปเลยทำไมผมถึงบอกอย่างนั้นบางคนบอกว่าลดไซส์1ไซส์อย่างผมเท้าผมยาว 27.5 และ 28 เซนติเมตรรองเท้าคู่อื่นๆของผมนะครับ Endorphin Pro Endorphin Speed ผมใส่ที่11 US 45 EU Hoka Rocket X ผมใส่ที่11 US เช่นกัน 45.5 EU อันนี้ไม่เหมือนกันนิดนึงFB Speed 1ทั้งตัวแรกและตัว 1.5 ผมใส่ที่ 10.5 US 285คือไซส์ 44.5 EU Adidas ผมใส่ 10.5ผมจะคือเรทผมจะอยู่มา 10.5 ถึง 11จะมีคู่หนึ่งที่ผมใส่แปลกประหลาดกว่าชาวบ้านคือ ASIC Nova Blast 2คู่นี้ผมใส่ไซส์ 10 US 280 มิลลิเมตรซึ่งคือไซส์ 44ทำไมผมถึงใส่อย่างนั้นเพราะผมได้ยินมาว่า Nova Blast มันยาวให้ลดไซส์ซึ่งผลคือผมใส่แล้วมันพอดีแบบพอดีคือจะเรียกว่าเกือบชนคือมันจะเหลือมาเนี่ยซึ่งเจ้าตัวนี้ไซส์ผมขอบอกว่าถ้าเกิดท่านมี Nova Blast อยู่ในมือให้ดูเบอร์ EU ของมันจะเท่ากับ Nova Blast 2
เท่ากันเลยครับคืออยู่ในเรทเดียวกันคู่นี้ผมสั่งเบอร์44มาตามคำชี้แนะของเพื่อนๆพี่ๆนะครับผลคือใส่แล้วพอดีเป๊ะหน้าเท้าไม่บีบนะครับหน้าเท้าผมเท้าปกติคือมันไม่แคบแต่มันก็ไม่กว้างตัว upper เดี๋ยวผมจะไปหยิบอีกคู่หนึ่งมาให้ดูดีกว่าคู่ที่จะเปรียบเทียบ upper กับมันผมขอเลือกเป็นเจ้าลูกรักของผม Apex Beat Speed 1ตัว 1.5 เห็นอะไรไหมครับอันนี้เห็นไหมว่ามันเป็นตารางตัวนี้เป็นตารางเป็นผ้าที่ผมก็ไม่อยากดูผ้าเท่าไหร่เรียกว่า upper ที่มันเป็นลักษณะเหมือนเป็นพลาสติกโป่งๆใสๆแต่ก็เป็นเส้นใยนะครับแต่ว่าจะมีความแตกต่างกันคือตัวของ X-Step มันมีความเนื้อละเอียดกว่าละเอียดขนาดนี้ผมนึกถึง Vapor Weave ใน Next Percent ตัวแรกและ Zoom File 3ผมก็ไม่เคยใส่ Next นะครับแต่ผมเคยใส่ Zoom File 3 Vapor Weave ของ Zoom File 3เหมือนอย่างนี้เลยแต่ตัว Apex Beat เป็นผ้า Aura Mesh ที่เป็นอย่างนี้เห็นอะไรไหมAura Mesh จะมีความโป่งกว่านะครับเราอาจจะดูว่ามันไม่ได้ละเอียดมากแต่มันจะมีความโป่งที่ลมจะเข้าเย็นกว่านะครับซึ่งเจ้าตัวเนี้ยมันจะไม่ได้โป่งขนาดนั้นมันจะใสๆแสงทะลุได้นะครับนี่เห็นมือเลยนะครับเข้าไปแล้วรองเท้าไม่ได้เป็นสีเขียวนะครับอินโซครับเป็นสีเขียวไอตัวรองเท้าเป็นสีน้ำเงินนะครับแต่ว่าด้วยความที่มันบางมากมันใสมากนะครับอีกตัวนึงที่เหมือนเลยคือSkechers Goran Laser XS นะครับตัวนั้นก็เหมือนเลยนะ XS 1นะครับ XS 2เปลี่ยนเป็นผ้าเมชupper เรามาดูกันไล่ไปดูกันจะมีการใส่ตัวเสริมแรงนะครับด้านหน้าเพื่อป้องกันนิ้วเท้าชนทะลุนะครับด้านข้างตรงนี้มีการเสริมเข้ามาเป็นความแข็งที่มากกว่า upper ส่วนอื่นตรงวงตรงนี้ครับดูในรูปตอนแรกผมไม่สวยนะแต่ตัวจริงสวยนะครับจะมีการเสริมขึ้นมามีการใส่ reflex นะครับตามจุดต่างๆด้านบนมีการใส่ลวดลายมีการเล่น reflex และก็มีการสกรีนว่า export page export page คืออะไร export page คือแผ่นเพจตรงนี้ซึ่งปกติเราจะคุ้นเคยกับเพจในรองเท้าไม่ว่าจะเป็นคาร์บอนหรือไนลอนในลักษณะที่เป็น S curve เป็นรูปทรงคล้ายๆช้อนหรือเป็นแบนๆอย่างเช่น Adidas Adizero Proแล้วก็พวกตระกูลโฮก้าทั้งหลายนะครับจะเป็นแผ่นคาร์บอนแบบแบนหรือจะเป็นรูปทรงที่แปลกออกไปอย่างของ Adidas ที่เขาจะเป็น Energy Lot ไม่ว่าจะเป็น 1.0 2.0 เป็นแท่งๆแนวกระดูกเจ้าตัวนี้ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับที่เลือกใช้เทคโนโลยีเพลทเช่นกันแต่เลือกใช้ในลักษณะที่เป็นแกนเป็นรูปตัว X ตรงนี้นะครับมันจะทำหน้าที่เหมือนสปริงคือเวลาเราเหยียบไปแข็งนะครับไม่ใช่อ่อนนะคือถ้าเกิดคนตัวเบาๆอาจจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่แต่อย่างผมน้ำหนัก70 กิโลกรัมผมใส่แล้วผมรู้สึกว่ามันมีการยุบตัวและถีบส่งออกไปแต่เราจะเห็นว่าเขาใส่มาในช่วงกลางค่อนไปส้นตรงนี้ผมเป็นคนวิ่งลงหน้าเท้าผมยังตอบไม่ได้ว่าจะเห็นผลขนาดไหนแต่ผมลงช่วงนี้แถวๆนี้ก็อาจจะได้จากตัวนี้ผมลองสไตล์ดูก็พบว่ามันเด้งว่ะมันเด้งแต่ทีนี้ความเด้งกับเทคโนโลยีขนาดนี้และเจ้าตัวนี้เป็นเทรนด์ช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Adidas Palm X New Balance SC Tenor นะครับรองเท้าส้นตึกสูงเกินกว่า40มิลลิเมตรเจ้าตัวนี้ไม่แน่ใจว่า47หรือเปล่านะครับไม่ชัวร์ผมไม่ชัวร์ข้อมูลสเปคตรงนี้นะครับแต่จะบอกว่าหนามากคือหนาและไอตัวเนี้ยครับกับตัวโฟมที่มันมีความนุ่มผมใส่แล้วผมเกิดความรู้สึกว่าเวลาเดินทำไมผมรู้สึกไม่มั่นคงเลยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาขึ้นหรือลงบันไดผมจะรู้สึกไม่ไว้ใจมันมากๆเลยกับเจ้าคู่นี้จะเป็นคู่หนึ่งที่ผมจะไม่เลือกใส่ในชีวิตประจำวันเด็ดขาดแล้วก็เจ้าตัวแกนของมันเนี่ยนะครับเดี๋ยวบอกก่อนโฟมของมันนะครับคือโฟมมันเป็นโฟม Peelback นะครับไอตัว Extended Foam ของ X-Step นะครับซึ่งตรงนี้เราเห็นไหมว่ามันเหมือนมากเลยกับเจ้าโฟมของ Apex Beat และ Endorphin Pro คือมันเป็นรูปแบบการขึ้นเม็ดโฟมแบบเป็นเม็ดเหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้ความแน่นผมลองบีบดูแล้วนะครับจะมีความแน่นพอๆกับตัว Endorphin Pro 1และ Apex Beat ตัวแรกจะแข็งกว่า Apex Beat ตัวแรกนิดนึงและแข็งกว่า Apex Beat ตัวที่2มาก Apex Beat ตัวใหม่ไม่ใช่ตัวที่2สิตัว 1.5 เนี่ย
มันจะมีความนุ่มกว่ามากๆแล้วก็ตรงกลางเท้าเราจะเห็นว่ามันจะมีโฟมอยู่แค่นิดเดียวนะครับจอนจะเป็นเพจและมีโฟมที่ด้านบนทำให้เวลาลงมันจะรู้สึกกระด้างนิดเดียวเวลาผมลองสไตล์ดูนะครับพบว่ามันยุบตัวและคืนตัวไวมากซึ่งตรงนี้มันส่งผลให้เรารู้สึกว่าตัวรองเท้ามันเบากว่าความเป็นจริงซึ่งความเป็นจริงคืออะไรรองเท้าคู่นี้น้ำหนักของมันค่อนข้างจะสูงเลยมาดูกันนะครับน้ำหนักของมันไซส์44นะครับอยู่ที่303 กรัมโอ้หนักไม่เบาอีกข้างหนึ่งมาดูอีกข้างหนึ่ง296 กรัมจะเห็นว่าน้ำหนักมันสูงนะครับกว่ารองเท้าซูเปอร์ชูอื่นๆนะครับซึ่งตัวของมันนะครับขอมองว่ามันเป็นในตัวของ Daily Trainer หรือว่าตัวแบบซูเปอร์เทรนเนอร์แล้วกันเรียกว่าซูเปอร์เทรนเนอร์ดีกว่าซูเปอร์เทรนเนอร์เหมือนอย่าง SC Trainer ของ New Balance นะครับเป็นรองเท้าแนวสไตล์นั้นสูงๆหนาๆเน้นเทคโนโลยีซึ่งเทคโนโลยีของมันนอกจากตัวเพจ Foam X Dynamic ที่มีแรงที่ดีมากนะครับที่หลายๆท่านเคยพบเจอมาแล้วนะครับเจ้าเพจตัวนี้เนี่ยจะเห็นเลยว่ามันมีความแข็งแรงนะครับหลายท่านบอกว่าเป็นไนลอนนะครับผมก็แยกวัสดุไม่ค่อยออกผมก็มองว่ามันคือเพจพลาสติกที่มีความแข็งแรงเชื่อว่าจะรับน้ำหนักได้ดีนะครับต้องดูในระยะยาวว่าจะเป็นยังไงแล้วก็มีการเจาะโฟมออกนะครับเพื่อทำการลดน้ำหนักแต่ไอตัวแผ่นเนี่ยผมว่าก็มีน้ำหนักอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าตัว upper เนี่ยผมมองแล้วตัว upper ไม่น่าจะมีน้ำหนักเยอะสักเท่าไหร่ไอตรงฮิลเคาน์เตอร์นะครับมีการให้มาบุกมาแบบดีสวยงามนะครับมีการเล่นลวดลายตัว X นะครับตามส่วนต่างๆของรองเท้านะครับก็จะมีลวดลายตัว X ที่เป็นชื่อแบรนด์ X Step นะครับก็เป็นการปั๊มนูนลงไปนะครับจะมีการเล่นลวดลายที่สวยมีตัว X ใหญ่ๆตรงนี้เขียนว่า Night Optic คืออะไรรบกวนท่านที่ทราบนะครับช่วยเมตตาบอกผมบ้างนะครับว่าไอตัว Night Optic เนี่ยมันคืออะไรนะครับแต่ผมคิดเอาเองนะครับว่าอาจจะเป็นเทคโนโลยี Reflex ของเขาหรือเปล่านะครับก็ไม่ชัวร์เรามาดูกันนะครับในส่วนของ upper อย่างที่บอกไว้มีการเสริมแรงนะครับดูตรงนี้นะครับลิ้นให้มาเป็นแบบบางและอีกแล้วครับเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมมีปัญหากับไอ้ลิ้นแบบนี้เหมือน Apex Beat เลยคือลิ้นนะครับไม่มีการเย็บด้านข้างหรือลงไปที่พื้นจะมีการเย็บแค่ตรงปลายแต่ว่าก็มีการร้อยตรงนี้นะครับคล้ายของ Apex Beat นั่นแหละก็ตรงนี้ก็คาดว่ามีปัญหาอะไรแต่ตรงนี้คือผมจะบอกว่าด้านในของลิ้นนะครับมันเป็นลักษณะคล้ายหนังกลับซึ่งมันดูดถุงเท้ามากๆดูดมากๆมีการเจาะรูระบายอากาศนะครับน่าจะเย็นดีแต่ผมบอกเลยว่ามันเกาะหลังเท้าดีมากเลยเกาะมากเกาะแน่นสุดๆจุดที่ผมจะติยังใหญ่หลวงนะครับยังใหญ่หลวงเลยมีอยู่2จุดแรกคือเชือกหน้าตาธรรมดาเหมือนเชือก2 เส้น 15 บาทตามตลาดนัดทั่วไปและอีกจุดหนึ่งที่ผมเคืองมากผมมีปัญหากับมันมากคือผมเป็นคนที่ชอบร้อยรันเนอร์ลูปอย่างสุดหัวใจรองเท้าทุกคู่ของผมร้อยรันเนอร์ลูปหมดไม่ว่าวิ่งช้าวิ่งเร็วและไอ้คู่นี้ไม่มีรูรันเนอร์ลูปมาให้ผมก็คงทำอะไรไม่ได้นอกจากทำใจข้อเท้าด้านในนะครับมีการบุหนามานะครับลักษณะการบุคล้ายกับของ Nike แล้วการรูปทรงถ้าเกิดท่านเห็นก็จะคิดว่ามันก็ดูคล้ายๆ Next Percent ที่มันดูอ้วนขึ้นผมว่าคิดอย่างนั้นครับมีการใส่ตัวดึงด้านหลังซึ่งตรงนี้ผมมองว่าก็ไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่เนื่องจากตัวรองเท้าใส่ค่อนข้างง่ายนะครับใส่ค่อนข้างง่ายคือด้วยความที่ฮิลเคาน์เตอร์แข็งมันไม่บิดไปบิดมาระหว่างการใส่นะครับเรามาดูอันนี้ดีกว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งนะครับคือเจ้าตัวของอินโซตัวนี้นะครับจะเป็นอินโซที่มีรูพุนเยอะมากๆทั้งตัวนี่ดู texture นะครับเห็นไหมว่าตัว texture มันจะมีการเจาะรูพุนข้างใต้นะครับวัสดุเป็นโฟมนะครับไม่แน่ใจชนิดของโฟมว่าเป็นอะไรเป็น EVA เป็น PBAX เป็น TPU อะไรไม่ผมไม่ทราบนะครับแต่ว่านุ่มเลยนะครับนุ่มและน่าจะระบายอากาศได้ดีนะครับไม่น่าจะมีอาการบาดนะครับดูไม่คมนะครับก็ต้องไปลองดูนะครับถ้าเกิดใส่ดีผมอาจจะเอาไปใส่ในรองเท้าคู่อื่นอีกด้วยก็ได้นะครับสำหรับการแกะกล่องนะครับก็จะประมาณนี้นะครับแล้วหลังผมไปวิ่งผมจะกลับมาเล่าให้ฟังอีกทีว่าเจ้า X Step คู่นี้ใส่วิ่งจริงแล้วมันจะรู้สึกยังไงนะครับก็รอหลังจากที่ผมได้เอาเจ้า X Step
Reactive Coil Pro ตัวนี้นะครับไปทดลองวิ่งมา2ครั้งนะครับเป็นเมื่อวานเย็นวิ่งไป5กิโลนะครับที่เพส6.17 นะครับแล้วก็เมื่อเช้านะครับวิ่งไปอีก2กิโลครึ่งนะครับที่เพส5.40 นะครับแล้วก็มีทดสอบพิเศษอีกนิดหน่อยนะครับที่เป็นเรื่องทดสอบที่ไม่ได้อยากจะทดสอบเท่าไหร่ขอเล่าวันนี้ครับคือเจ้าตัวเนี้ยมันเหมาะกับมากเลยกับคนที่ลงกลางเท้าคือเราจะเห็นนะครับว่าตัว Reactive Coil เนี่ยมันจะอยู่บริเวณตรงกลางซึ่งถ้าเราลงกลางเท้าตกลงไปไอ้ตัวคอยตัวนี้ครับมันจะทำการยุบตัวแล้วก็ส่งคืนยุบส่งอย่างนี้แต่ผมเป็นคนที่ลงหน้าเท้าจากคู่อื่นที่ผมใส่นะครับผมจะลงเร็วโซนนี้จมูกเท้าช่วงนี้นะครับหน้ากลางเท้าเนี่ยค่อยมาปลายแต่พอมากับเจ้าตัวเนี้ยผมลงอย่างนั้นแล้วผมรู้สึกว่ารอบขาผมมันหายไปคือปกติครับผมจะรอบขาอยู่ที่ประมาณ180ถึง185ประมาณนี้แต่ว่าพอใส่คู่นี้เมื่อวานที่ผมไปวิ่ง5กิโลนะครับรอบขาผมตกไปเหลืออยู่175 176แถวๆเนี้ยคือมันหายไปก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นด้วยความที่โฟมมันนุ่มและตรงนี้มันเป็นโฟมล้วนนะครับมันเป็นโฟมล้วนเลยเนี่ยจะเห็นว่าผมกดลงไปได้ด้วยการที่เป็นโฟมล้วนและหนาขนาดนี้ทำให้เวลาที่เราตกเท้าลงไปมันจะเกิดการแช่เท้าที่นานกว่าเกิดการยุบตัวก่อนที่จะไหลไปแต่ตรงนี้ผมขอพูดข้อดีของมันก่อนข้อดีของมันนะครับคือเจ้าตัวทรงเมตาล็อกเกอร์ของมันเนี่ยนะครับเรียกว่าเทโหดที่สุดตั้งแต่ผมเคยใช้รองเท้าวิ่งมาเลยคือไม่ว่าจะเป็น Apex Beat ตัวที่2นะครับหรือ 1.5 นะที่ตัวนั้นที่ผมบอกว่ามันกิ้งมากๆแล้วก็ไอตัวนี้กิ้งกว่าส่วนหนึ่งผมว่ามาจากความหนาของมันหรือว่าจะเป็น Hoka Rocket X นะครับที่ Hoka มีความโดดเด่นอยู่แล้วในเรื่องของ Metal Locker ถึงแม้เจ้า Rocket X จะเป็นแค่เพียง Early Stage ก็ตามนะครับแต่ผมว่าตัวเนี้ยมันไหลกว่ากิ้งกว่าแต่ว่ามันคนละอย่างกันกับคู่อื่นหรือ Endorphin Pro Speed Low เทคโนโลยีใครเคยใช้น่าจะรู้เลยว่ากิ้งดีมากแต่รองเท้าพวกนั้นผมจะขอบอกว่ามันเป็นรองเท้าที่เน้นในการปั่นรอบขาว่างี้ดีกว่าคือทรงเมตาล็อกเกอร์พวกนั้นทำให้เราแบบจะเรียกว่ารองเท้าพวกนั้นมันมีความแน่นก็ถูกนะครับเพราะว่ามีแผ่นคาร์บอนด้วยเนาะแล้วรองเท้าพวกนั้นเวลาลงไปมันจะทำให้เราแบบตบเท้าได้ไวขึ้นยกขาได้ไวขึ้นแล้วก็รอบขาจะสูงมากอย่าง Apex 1.5 เนี่ยผม185ถึง190ซึ่งก็โอเคเลยสูงประมาณหนึ่งสำหรับคนวิ่งทั่วไปอย่างผมนะครับแต่เจ้าคู่เนี้ยรอบขามันตกเมื่อเช้าผมเลยลองทดสอบใหม่ว่าเฮ้ยถ้าผมเปลี่ยนผมลองตามมันเลยคุณออกแบบอย่างนี้ผมก็ใช้งี้แต่ว่าผมเป็นคนที่ไม่ลงส้นผมก็เลยเปลี่ยนมาลงโซนนี้นี่โซนนี้นะครับนึกถึงอะไรกันไหมครับอัลฟาไฟพอร์ตก็จะมีแถวๆนี้ใช่ปะอาจจะหน้ากว่านี้นิดนึงนะครับผมก็ไม่เคยใช้ผมก็เลยลองคิดเหมือนกันว่าถ้าเราวิ่งท่าเหมือนอัลฟาไฟมันจะเป็นยังไงแต่ผมมีรองเท้าคู่หนึ่งที่มีพอร์ตตัวนี้นะครับก็คือเจ้าตัว Newton Distance 9 นะครับตัวนั้นก็จะมีปุ่มป๊อปเขาเรียกป๊อปบริเวณช่วงกลางค่อนหน้าเท้าเหมือนกันก็เลยยังค่อนข้างจะชินท่าวิ่งนะครับก็เลยลองดูพอทีเนี้ยเปลี่ยนรอบขาผมกลับมา181ไม่น่าเกลียดแล้วแล้วผมรู้สึกว่าเวลาวิ่งผมก้าวยาวขึ้นจากคู่นี้ด้วยความที่ตัวแผ่นตัวนี้นะครับที่หลายๆท่านบอกเป็นไนล่อนแต่ผมก็ไม่ชัวร์เรื่องวัสดุเช่นเดิมผมขอบอกว่ามันคือแผ่นแกนของมันเรียกว่าแกน X Force Plate ตัวนี้นะครับจะทำการยุบตัวและส่งยุบส่งวิ่งสนุกมากและอีกอย่างหนึ่งอย่างที่เราชั่งน้ำหนักกันไปนะครับคู่นี้ข้างหนึ่งตกหนักอยู่ที่300 กรัมหรือ296แต่สองข้างไม่เท่ากันแต่ก็ตีกลมๆว่า300 กรัมมันทำให้ลืมไปเลยว่ารองเท้าคู่นี้มันมีน้ำหนักที่สูงมากนะครับแล้วก็ ด้วยความที่มันสูงและเมตาล็อกเกอร์โหดมันลงแล้วมันมีโมเมนตัมที่มันช่วยส่งคือผมลงยุบแล้วก็มันเด้งตัวสูงกว่าปกติกว่าที่ผมวิ่งกับรองเท้าคู่อื่นคือใช้ไอ้ตัว Dynamic Pod ของ Garmin นะครับวัดค่าออกมานะครับคือค่าไอ้เรื่องการโยนตัวผมขึ้นสีแดงเลยคือขึ้นสูงไป11 เซนติเมตรนะครับซึ่งปกติผมวิ่งคู่อื่นผมอยู่ที่ประมาณ7 เซนติเมตรเองขึ้นไป
เยอะนะครับเกือบ2 เท่าตัวเหมือนกันรอยตัวสูงนะครับด้วยความที่มันนุ่มแล้วก็มันแบบมีไอแผ่นเนี่ยกับตัวโฟม Extendamic ที่เป็น PBAX นะครับเราท่านที่เคยใช้ PBAX ก็น่าจะเข้าใจนะครับว่ามันเป็นโฟมที่มีแรงส่งสูงตัวเนี้ยมีความสูงผมไปอ่านมาอยู่ที่47มิลลิเมตรนะครับกับการแข่งขันอะไรใช้ไม่ได้แล้วก็เรื่องไซส์นิดนึงนะครับตอนแรกที่ผมบอกว่ามันพอดีเท้าแต่พอไปวิ่งจริงมันไม่ชนความรู้สึกใกล้เคียงกับตอนที่ผมใส่Adidas Adizero Pro ไซส์ 10.5 คือพอดีแบบเรียกว่ากระชับดีกว่าเรียกว่ากระชับแต่จุดที่ผมจะติเลยคือไอ้ตัวรูร้อยเชือกของเขาอะครับมันจะค่อนข้างฝืดแล้วทีเนี้ยเวลาที่เราร้อยเชือกแล้วเราจะรัดให้มันแน่นขึ้นให้มันกระชับขึ้นมันดึงค่อนข้างยากแล้วก็เชือกให้มันยาวมากๆยาวมากจริงๆนะครับนี่ยาวมากขนาดนี้เลยยาวแต่ไม่มีรันเนอร์ลูปตรงเนี้ยผมแบบใจผมนี่ผมอยากจะเจาะเองเลยซ้ำไหมเนี่ยถ้าไม่เสียดายว่าเผื่ออนาคตจะขายต่อนะผมเจาะเองไปละแต่ไม่แน่ผมอาจจะเจาะก็ได้นะคือถ้าเกิดว่ารันเนอร์ลูปอะครับเชือกจะสั้นลงอีกหน่อยนึงแล้วโอกาสที่เราจะไปเหยียบมันจะน้อยลงแต่เชือกผมมัด2 ทบนะครับก็ไม่มีปัญหาเรื่องการที่จะหลุดหรืออะไรแต่ว่านั่นแหละหน้าตามันไม่สวยเลยนะครับก็อาจจะหาเชือกใหม่มาเปลี่ยนอาจจะหาให้สั้นลงนะครับแต่ก็เมื่อกี้ที่คิดขึ้นมาได้นะครับการเจาะรันเนอร์ลูปผมว่าอาจจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับผมก็ได้อัปเปอร์นะครับการระบายอากาศผมว่าอยู่ในระดับกลางค่อนดีไม่ได้เย็นเท่ากับเอเปกบีหรือว่าตัวAdizero Pro คือผมว่ามันเย็นในระดับเดียวกับ Skechers Goran Laser XS ประมาณนั้นจุดที่จะติก็คือด้านในนะครับด้านในมันจะมีการบุขอส่องบุสีขาวตรงนี้ครับแล้วการบุทำให้ผมไปวิ่งแล้วฝนมันตกเนาะก็มันเปื้อนนะ แค่นั้นแหละครับมันเปื้อนจุดที่จะติของ upper อีกจุดหนึ่งคือจุดนี้จุดพลาสติกสีดำที่ผมบอกไว้มันสวยเวลาวิ่งจริงห่วยแตกมากไอ้ปุ่มเนี่ยคือมันเป็นครึ่งวงกลมที่มันแข็งเลยนะครับแข็งเลยแล้วมันดันอุ้งเท้าด้านในเวลาใส่ถุงเท้าบางมันมีความรู้สึกเหมือนมันถูตลอดเวลาคือแก้ปัญหาโดยการใส่ถุงเท้าหนานะครับก็ใส่ถุงเท้าหนาไม่มีปัญหาแต่มันนิดนึงคือผมว่าแบบไม่เข้าใจว่าเขาทำไมนะครับอาจจะเป็นการเสริมอุ้งเท้าด้านในหรืออะไรผมก็ไม่ทราบแต่ตรงนี้ผมไม่แฮปปี้มันเท่าไหร่ผมไม่ค่อยชอบนะครับมันถูแล้วมันรู้สึกไม่ค่อยดีส้นเท้าล็อกกระชับดีนะครับไม่มีหลุดส้นนะครับวิ่งแล้วไม่มีอาการรองเท้าคู่นี้ครับคืออาจจะเห็นว่าเหมือนมันเล็กก็ไม่เล็กหรอกก็ใส่มันก็ใส่พอดีเหลือครึ่งนิ้วโป้งคือสำหรับถ้าไปวิ่งฮาล์ฟวิ่งฟูลผมว่ามันก็รองเท้าขยายนะครับแต่ว่าคู่นี้ได้น้ำหนัก3 ขีดกับความที่มันโกงมากแล้วก็ มันสูงจนไม่สามารถจะไปใส่แข่งขันได้นะครับผมก็จะเลือกวิ่งกับมันเต็มที่ผมจะว่าจะไม่เกิน15 โลนะครับก็คือเดี๋ยววันเสาร์นี้นะครับผมมีซ้อม16 กิโลผมอาจจะลองหยิบมันไปวิ่งดูนะครับแต่เอาจริงๆซ้อมยาวผมไม่ค่อยอยากจะใส่รองเท้าพวกนี้เท่าไหร่ผมรู้สึกมันช่วยมากเกินไปจะช่วยไหมก็ไม่ถูกเพราะว่ามันทำให้จังหวะการวิ่งผมผิดเพี้ยนไปหมดเลยผมว่าเหมาะกับการวิ่งรีคอเวอรี่อีกอย่างหนึ่งคือนอกจากก้าวยาวแล้วรอบขาหายฮาร์ทเรทต่ำลงเวลาวิ่งผมวิ่งเพจ 6.17 เมื่อวานนะฮะไป5 โลกว่าฮาร์ทเรทผมอยู่แค่152หรือ154นะ150ต้นๆคือผมก็ไม่ใช่นักกีฬานะครับผมก็เป็นครูคอมพิวเตอร์เนาะชีวิตประจำวันนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ก็ไม่ได้ค่อยได้สันทัดเรื่องกีฬาแต่ว่าไอ้คู่นี้ทำฮาร์ทเรทของผมลดลงระดับเดียวกับ Apex Beat Speed 1ตัว 1.5 ระดับเดียวกันนะครับและอินโซที่ผมให้ดูเมื่อวานว่ามันเป็นรูการใช้งานจริงเป็นยังไงการใช้งานจริงก็ถือว่าเย็นไม่อมเหงื่อแต่ว่ามันมีความรู้สึกแปลกๆด้วยความที่มันเป็นโฟมหนาๆแล้วมันมีรูพุนๆเยอะๆเนี่ยนะครับแล้วก็การเก็บงานก็ไม่ค่อยจะเนียบเท่าไหร่อันนี้ดูตรงนี้เห็นไหมครับว่าจะมีรอยฉีกตั้งแต่วิ่งไปแค่นิดเดียวก็อนาคตก็คงต้องเปลี่ยนอินโซนะครับก็ไม่รู้จะมีการยุบตัวหรือเปล่านะครับถ้าอินโซที่ผมชอบที่สุดผมชอบของ Apex Beat ตัวใหม่ดีมากอันนั้นที่ทาง Apex Beat แถมให้นะครับตัวนั้นดีมากหนานุ่มเดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีในคลิปหน้านะครับ
การใส่ถอดห่วงตรงเนี้ยไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ผมว่าการใส่ถอดมันใส่ถอดได้ค่อนข้างง่ายอยู่แล้วนะครับก็แค่ปลดเชือกแล้วก็สวมเท้าลงไปไอ้ตรงลิ้นตรงเนี้ยผมว่ามันช่วยเรื่องความกระชับมากเลยตรงที่มันดูดหลังเท้านะครับแต่ไม่แน่ใจวิ่งยาวๆเหงื่อจะออกจะอมเหงื่อมากไหมจากที่ผมบอกไปเรื่องการทดสอบผมวิ่งเพส6 ต้น 5 กลางไปนะครับแต่เมื่อเช้าผมมีเหตุการณ์หนึ่งคือเจ้าหมาของผมนะครับเจ้าลาเต้กับเจ้ากาแฟไซบีเรียนฮัสกี้กับไซบีเรียนลูกผสมหมาไทยผมเปิดรั้วจะไปวิ่งไอ้2 ตัววิ่งออกนอกบ้านและมันวิ่งไม่ใช่วิ่งธรรมดาครับมันวิ่งแล้วผมวิ่งตามมันกะความเร็วผมใส่คู่นี้อยู่เมื่อเช้าผมว่ามีเพจ3 กลาง 4 ต้นมันวิ่งแบบสุดถ้าเกิดว่าท่านใดเลี้ยงไซบีเรียนน่าจะเข้าใจความรู้สึกผมนะเวลามันหลุดโอ้โหผมวิ่งตามมันแล้วคือแบบเฮ้ยผมวิ่งไปยังช็อกอยู่ว่าหมาหลุดจะมีอารมณ์คิดเรื่องรองเท้าเนาะคือเฮ้ยเด้งยังวะคือลงไปไม่เหนื่อยเลยแบบตับวิ่งไปแล้วด้วยความที่เด้งมากเนี่ยทำให้ลืมไปเลยว่าน้ำหนักมัน3 ขีดนะครับก็เป็นรองเท้าที่แปลกดีความรู้สึกในการวิ่งถ้าเกิดว่าจะให้จินตนาการง่ายๆให้ทุกคนเห็นภาพถ้าทุกคนเคยวิ่งบนลู่วิ่งนะครับขอไปเคยวิ่งบนลู่วิ่งไฟฟ้าเวลาเราวิ่งลงไปแล้วมันจะยุบใช่ไหมแต่มันมีโชคใช่ไหมครับลู่วิ่งไฟฟ้าไอ้คู่นี้ความรู้สึกแบบนั้นเลยคือวิ่งลงไปไม่รู้สึกถึงแรงกระแทกเลยแต่ถามว่ามันนุ่มมากไหมมันไม่ได้นุ่มมากด้วยแกนพลาสติกชิ้นนี้นะครับมันจะมีความแข็งไม่ขอเรียกว่าแข็งเรียกว่าให้ตัวได้น้อยกว่าถ้าเกิดเราวิ่งด้วยความเร็วต่ำแต่เมื่อเร่งความเร็วลงมาต่ำกว่าเพจ6สิ่งที่มันให้คือผมน้ำหนัก70 กิโลกรัมแล้วคนตัวเบาอาจจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่คือมันกดไอ้ตัวแผ่นเนี้ยถ้าจะเห็นว่าคือผมใช้มือกดมันจะไม่ได้ค่อยลงเท่าไหร่มันกดส่งทำให้เราไปได้ง่ายขึ้นคู่นี้ถามผมจะเอาไว้วิ่ง easy วิ่งดีกว่าวิ่ง easy เนี่ยรีคอมดีผมจะอันต้าวิ่งมากกว่าวิ่ง easy วิ่งในเพจ6 จนถึง 6 ครึ่งสนุกเบาแรงวิ่งในวันที่เราไม่ต้องการจะเหนื่อยเท่าไหร่ต้องการว่าแบบวันนี้ตารางซ้อม8 กิโลeasy โซน 2 โซน 3 ต้นผมจะหยิบคู่นี้ไปเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันทำโซน 2 ได้จริงแล้วก็เป็นโซน 2 ได้จริงด้วยการที่มันค่อนข้างจะประหยัดแรงแล้วก็มันไม่เค้นเราเหมือนรองเท้าคาร์บอนที่แบบเฮ้ยมึงไปบางทีเราเพลินเพจเราเร็วเกินหรือว่าฮาร์ดเรทเราสูงเกินเจ้าคู่นี้มันยังมีความน้ำหนักที่มาถ่วงเรานิดนึงที่จะทำให้เราแบบสามารถไปกับมันได้นะครับในวิ่ง easy ผมว่าดีแน่ๆเลยสำหรับท่านใดที่อยากไปวิ่งลองรันนะครับผมว่าก็โอเคนะก็คือถ้าท่านรับน้ำหนักที่ไซส์44หนัก300 กรัมได้ท่านก็วิ่งได้นะครับวิ่งยาวได้นะครับการซัพพอร์ตคือเหลือเลยเรื่องความมั่นคงเวลาวิ่งมีปัญหานะครับคือนี่เราดูกว้างส้นก็กว้างหน้าก็กว้างแต่ตรงกลางไม่มีเลยนะครับไม่เรียกว่าไม่มีกลางเท้านะครับมีแค่หน้ากับส้นเลยแต่ว่าการวิ่งไม่มีปัญหานะครับผมลงช่วงนี้เลยสบายนุ่มแต่ว่าคนลงส้นผมว่านุ่มมากครับผมไม่ได้ลองลงส้นเลยแต่มันหนามากจริงๆนะรถทรงเนี่ยผมจะบอกว่าผมไปเทียบกับซูมไฟล์4ทรงคล้ายกันมากๆเลยนะครับทรงผมว่าแอบคล้ายๆไปทางเวเปอร์ไฟล์ผสมอัลฟาไฟล์อะไรประมาณนั้นนะก็สวยดีนะครับขอสรุปส่งท้ายกับราคาที่ผมได้มา 1,419 บาทรวมที่ค่าหัว100 บาทหักตีกลมๆนี่ราคา 1,300 มันเป็นรองเท้าที่คุ้มค่าที่สุดเท่าที่เงิน 2,000 จะให้คุณได้ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับแต่ผมอยากให้ลองมันคุ้มสุดแล้วคุณคิดดูงบ 2,000 คุณจะไปหาไหนได้ใช้โฟม P-Bax แพงนะครับไม่มี P-Bax ที่ถูกนะถูกที่สุดที่เป็น P-Bax รู้สึกจะเป็น Unport Atlas อยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทขึ้นไปก็เป็น F&B 4,000 แต่ตัวนั้นเป็นซูเปอร์ชูคู่นี้เป็นซูเปอร์เทรนนิ่งชูผมขอตั้งว่าเป็นซูเปอร์เทรนนิ่งชูที่งบ 2,000 คุณได้โฟม P-Bax แค่นี้ก็เอาจริงๆจบแล้วล่ะได้เทคโนโลยีใหม่ X Force Page ที่เป็นแผ่นเพจในรูปแบบแปลกประหลาดไม่เหมือนยี่ห้ออื่นให้ความรู้สึกนุ่มเด้งแบบแปลก
และพื้นสูงถึง47มิลลิเมตรพื้นสูงขนาดนี้คุณมีคู่แข่งอะไรบ้างคู่แข่งมี1 New Balance SC Trainer 6,000ป่ะประมาณนั้นประมาณ 6,000 Adidas Adizero Palm X 9,000 ถึง 10,000 แต่คู่นี้2,000 คุณอยากลองรองเท้าสูงๆคุณลองคู่นี้ก่อนถูกใจคุณไปต่อไม่ถูกใจก็ว่ากันใหม่นะครับ Upper คุณได้ Upper ที่บางเฉียบระดับซูเปอร์ชูผมบอกว่า Upper เนี่ย Upper ระดับซูเปอร์ชูจริงๆแต่เป็นระดับซูเปอร์ชูที่มีฮิลเคาน์เตอร์โคตรดีติดอย่างเดียวเลยคือเนี่ยเชือกกากกับไอแผ่นเนี่ยที่มันขูดเท้าคือถ้าเกิดว่า X Step นะครับทำให้มันบางลงสัก35มิลเท่า Endorphin Pro หรือว่า39มิลเท่า Next Percent โฟมบางลงแผ่นตัวนี้อาจจะปรับให้มันเบาลงนิดนึง Upper Heel Counter ลดลงมันจะเป็นซูเปอร์ชูตัวใหม่ได้แน่นอนแล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าน้ำหนักมันลงต่ำมากกว่าสัก240กรัมเนี่ยพอๆ Endorphin Pro นะแล้วก็ส่วนสูงไม่เกินเกณฑ์40มิลนะผมว่าคนน่าจะเอาไปใส่แข่งกันเยอะแน่ๆผมก็เป็นคนหนึ่งที่อยากจะลองนะครับสำหรับเจ้าคู่นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับคุณถ้าเกิดว่าคุณหารองเท้างบ 2,000 คุณซื้อมาเลยครับ X Step Reactive Coil Pro นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ